สวัสดีค่ะสวัสดีครับวันนี้นะคะเราก็มาพบกับ Omise on Air อีกแล้วนะคะหัวข้อวันนี้ก็คือการสร้างบัญชีใช้งาน Omise ค่ะครับผมค่ะวันนี้ก็จะให้คุณฮัทนะคะช่วยอธิบายวิธีการสร้างบัญชี Omise ได้เลยครับอันดับแรกนะครับคุณเอ็มก็ไปที่ www.omise.co ครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ของ Omise นะครับค่ะถ้าหาภาษาไทยไม่เจอให้ลงมาที่ด้านล่างสุดของหน้านะครับจะเจอที่เปลี่ยนภาษาครับถ้าหากว่าต้องการที่จะใช้เว็บไซต์ในรูปแบบของภาษาไทยนะครับหลังจากนั้นขึ้นมาด้านบนสุดของหน้านะครับให้คลิกสร้างบัญชีครับหลังจากนั้นเช่นเคยครับเจอภาษาอังกฤษอีกแล้วลงมาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนก็ได้ครับจะได้สะดวกหลังจากนั้นครับสมัครบัญชีสมัครบัญชีโดยใช้อีเมล address ของคนที่ต้องการที่จะเป็นแอดมินครับแล้วก็อีเมล address นี้จะใช้เป็นช่องทางในการติดต่อระหว่าง Omise กับทางร้านค้าครับครับหลังจากนั้นก็สร้างรหัสผ่านนะครับจะสังเกตว่าด้านล่างจะเห็นว่ามีการกำหนดว่ารหัสผ่านเนี่ยนะครับจะต้องมีตัวเล็กตัวพิมพ์ใหญ่ตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรครับรวมกันทั้งหมด10ตัวอักษรแล้วหลังจากนั้นนะครับคุณเอ็มก็กดยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งครับเอาให้เหมือนกันครับแล้วก็สมัครบัญชีได้เลยหลังจากที่สมัครบัญชีนะครับคุณเอ็มก็จะเห็นว่าเข้ามาที่หน้าสร้างบัญชีใหม่ตรงนี้และมีให้ใส่ชื่อทีมนะครับซึ่งตรงนี้คุณเอ็มสามารถที่จะใส่ชื่อทีมหรือชื่อเว็บไซต์ชื่อแอปพลิเคชันหรือว่าเป็นชื่อของตัวบริษัทหรือร้านค้าก็ได้ครับผมสามารถใส่ชื่อเป็นแอดมินก็ได้ใช่ไหมแอดมินก็ได้ครับชื่ออะไรก็ได้ครับหลังจากนั้นเลือกประเทศไทยครับแล้วมาที่ก่อนที่จะกดสร้างบัญชีก็ติ๊กตรงที่บอกว่าฉันยอมรับข้อตกลงนะครับข้อตกลงในความหมายนี้ก็มีคำอธิบายอยู่ด้านขวามือของหน้านี้แล้วนะครับก็คือพูดถึงวิธีการเชื่อมต่อที่ถูกต้องตามรูปแบบที่ Omise กำหนดในเรื่องความปลอดภัยนะครับแล้วก็รวมถึงร้านค้านะครับหรือว่าตัวเว็บไซต์เนี่ยจะต้องไม่เก็บข้อมูลบัตรเครดิตของลูกค้าไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ของตัวเองครับหลังจากนั้นก็กดสร้างบัญชีได้เลยก็มาย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็จะมีบอกว่าเป็นข้อตกลงที่ห้ามส่งข้อมูลบัตรเครดิตผ่านทางเซิร์ฟเวอร์ของร้านค้าโดยเด็ดขาดครับคือ Omise ต้องการที่จะเน้นเรื่องความปลอดภัยมากนะครับในเรื่องนี้หลังจากนั้นครับคุณเอ็มก็จะได้หน้าเรียกว่า Test Dashboard นะครับเป็นหน้า Dashboard ที่จะเอาไว้ดูความเคลื่อนไหวของ Transaction หรือว่ายอดเงินต่างๆที่เข้ามาในร้านค้าของคุณเอ็มครับแต่ก่อนอื่นที่จะใช้งานได้คุณเอ็มจะต้องไปที่อีเมลของตัวเองครับเพื่อยืนยันอีเมลที่ทำการสมัครครับก็คือไปยืนยันที่อีเมลก่อนครับพอคุณเอ็มเข้าที่อีเมลนะครับบางครั้งอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมดูในอินบ็อกซ์แล้วไม่มีอีเมลจาก Omise ส่งมาบางครั้งครับหลบอยู่ที่จังเมลต้องลองไปเช็คในจังเมลใช่ครับลองเข้าไปดูในจังเมลครับหลังจากนั้นนะครับคุณเอ็มก็กลับมาที่หน้าแดชบอร์ดของ Omise นะครับแล้วก็กด refresh สัก1ครั้งนะครับ refresh เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าตอนนี้คุณเอ็มสามารถที่จะใช้หน้าแดชบอร์ดในระบบ test นะครับได้แล้วค่ะอย่างอันนี้เอ็มสังเกตว่ามีหน้าแรกในโหมด test กับหน้าแรกในโหมด live อะค่ะสองอย่างนี้แตกต่างกันยังไงคะครับสิ่งที่หน้าแรกในโหมด test ทำได้ก็คือสามารถทดสอบการเชื่อมต่อระบบของ Omise นะครับก็คือแดชบอร์ดตัวนี้กับเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันของร้านค้าได้เลยนะครับสามารถลองเชื่อมต่อเสร็จแล้วทดสอบการตัดบัตรนะครับสามารถที่จะทดลองตัดได้ทาง Omise นะครับก็จะเตรียมบัตรเครดิตที่เป็นบัตรทดสอบนะครับให้ร้านค้าลองทดลองเล่นดูนะครับก็จะมีในหลากหลายสถานการณ์มากอย่างเช่นบัตรสำเร็จบัตรจ่ายแล้วบัตรไม่สำเร็จเพราะว่ายอดเงินไม่พอเป็นเพราะว่า OTP ไม่ใส่นะครับหรือว่าใส่ CVV หลังบัตรผิดเนี่ยมันจะมีบัตรทดสอบให้ได้ลองเล่นดูนะครับซึ่งจะสามารถเล่นคู่กับระบบเทสได้ขอย้ำอีกทีนึงว่าหน้าแรกในโหมดเทสเนี่ยถึงแม้ว่าจะสามารถตัดบัตรได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ตัดเงินจริงๆนะครับไม่สามารถตัดเงินจริงๆได้อาจจะเห็นว่าไม่มียอดเงินเข้ามาแต่เป็นแค่ตัวเลขนะครับในของการทดสอบระบบเฉยๆไม่สามารถที่จะตัดบัตรเครดิตจริงๆได้ครับทีนี้ถ้าคุณเอ็มอยากจะตัดเงินจริงๆนะครับก็ต้องมาที่หน้าแรกในโหมดไลฟ์ก่อนครับหน้าแรกในโหมดไลฟ์ก็จะบอกว่าคุณยังไม่มีไลฟ์แอคเคาท์คุณเอ็มก็จะต้องมาข้อ1ครับกรอกใบสมัครครับแล้วก็กดแก้ไขใบสมัครตรงนี้ไลฟ์แอคเคาท์เนี่ยมันคือเป็นแอคเคาท์ที่ใช้งานจริงไหมคะถูกต้องครับ
ใช่แล้วทีนี้เงื่อนไขของการใช้งานจริงอะครับทางคุณเอมจะต้องยืนยันตัวบุคคลของผู้ใช้งานนะครับก็คือถ้าเป็นในรูปแบบของนิติบุคคลหรือในรูปแบบของบริษัทเนี่ยก็จะต้องกรอกข้อมูลของบริษัทนะครับแล้วก็ในด้านล่างของหน้านะครับก็จะมีเอกสารต่างๆที่จะต้องเตรียมแล้วก็อัปโหลดนะครับส่งมาให้ทางโอมิเซพิจารณาการเปิดบัญชีครับซึ่งผมว่าเนี่ยในส่วนนี้น่าจะต้องอธิบายอีกค่อนข้างยาวนะครับถ้าเก็บไว้สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามี เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ว่าถ้าอยากจะไลฟ์แล้วทำยังไง ใช่